ที่5นครอัสสัมนะคะเดี๋ยวท่านี้นะคะตอนนี้สถานถอดโรงแรมของยูโรสตาร์นะคะมาทำเป็นเรื่องของนันจ้ามาของเนี่ยที่ราคาของเขามากนะคะเขาจะมีงานแข่งนะคะจะมาสร้างทางก็เปิดไปแล้วค่ะเขาว่ามันตอนนี้นะคะมันได้ทางน้ำนั่นจ้านะเป็นภาพเป็นของน้ำเนาะนี่เราของน้ำนั่นจ้าเขาจะมีซ้ำของแชมพูมีน้ำยาสระผมทิมอาบน้ำทิมเวลาเขาที่แช่อ่างนั่นจ้านี่แหละค่ะเขาที่มีมังสีนะคะนั่นจ้าอันนี้ยาสระผมอันนี้แล้วแช่อ่างเลยแล้วอาบน้ำนั่นจ้าเนาะทิมอาบน้ำโอ้ยแล้วอาบน้ำรู้ค่ะไม่ค่อยนะคะที่นี่แบบนี้แหละจ้าอันนี้เป็นของวัดพบพระโสกพระเสานะคะนี่มองผมเยอะนะคะเนาะอันนี้ไปค่ะไม่เมื่อทางนอกนั้นค่ะมาบางไหนแน่นะจ้าเนาะมาบนของขั้วกันค่ะถ้าเขาว่าบนของขั้วจ้ะนี่ราคาของขั้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ตู้เย็นไงนี่ตู้เย็นนั่นจ้ะอันนี้พวกถอยพวกยานท่านพวงนี่มาทยานนั่นจ้ะอันนี้มีแก้วมีอย่างไรล่ะอย่างกระป๋องกาแฟเลยละอันนี้มองเห็นได้ยืดหยุ่นนะคะความผ่อนเนาะอันนี้บ้างค่ะอันนี้ข้างออกข้างอกค่ะอันนี้มีหมอเห็นได้ยืดหยุ่นนะคะกระทงกระทะนี่มาสัญญาอันนี้มองนั่งเล่นนะคะเนาะนี่ห้องอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะห้องนั่งเล่นห้องอินเทาทั้งสิ้นนะคะมาใครมั่งทางนั้นอันจ้ามั่งทางนั้นอันนั้นมาเลยนี่ค่ะของนอนนี่เลยใช่ไหมเขาชิมักนอนของข้างนี้นะคะนี่ของทางอาหารข้างนี้นะคะนี่บางวันข้างนี้นะคะมาแรกเขาชิมักนี่นะคะวันแรกยุบมากขึ้นอันนี้ถ้านี่เป็นนูค่ะนูเสียพงเสียพานะคะเนาะนูเสียพงเสียพานูสอดนูเซฟนะคะนี่ค่ะนูเสียพงเสียพานูสอดนูเซฟอันนี้ไม่อันนี้เขียนเสียพงเสียพาอันนี้เขาจะมีเนี่ยให้ค่ะเนาะเขาห้องมันเนี่ยข้างหนาวเนี่ยร้อนมะนาวมันร้อนเป็นคนท่าระเบียงนั่นจ้ะเนาะไปค่ะท่าระเบียงย่านนี่นะคะมองออกไปข้างนอกจะเป็นทะเลนี่นะคะนี่อันนี้ไม่ใช่อีกร้อยหนึ่งนะคะของในประเทศสเปนนะคะคุณล่างพูนเลยนี่คือค่ะใช่ไม่ใช่เป็นสีขาวนะคะขอบคุณในไลน์นะคะที่เขามาชมสาวนะคะที่พาทำงานในหัวเขาให้เนี่ยพอเขาทำของเย็นหมดพวกใครทำไปไหนขอบคุณในไลน์นะคะเป็นกำลังใจให้สู้ๆทุกคนนะคะประเทศไม่ใช่ขอให้ปลอดภัยขอให้รักษาสุขภาพทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญนะคะได้คิดเลี้ยงหมากไม่ค่ะแต่เห็นนั้นเห็นเป็นโหลดสวยๆเลิศค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ